一絲絲穿透了流龍般的微塵，暖暖的微塵埋藏多少怨恨。當時走舊月份，撕不開命運，不想再受困。一圈圈吹散了昨晚天邊星斗，煙消光了卻模糊多少眼眸。假使無緣，自愛在最美亦徹夜留守。覺得就接着那場恨，痛過淚印更不強前行。這次遇見絢麗了凌晨，眼淚笑着流，雨後挽着走。笑得他歡閃着，伴隨着月色倒映光波裏，流動的於漆黑畫布，毫無論寫。變做的你千百可見，樂還最憂傷，吹走漂泊，流浪眼，前途璀璨仍然，同步呼吸才耀眼。我客雖講愛，遠高不下，等你那需要那。ยายคะจือหลุนบอกว่าหนูนอนที่นี่ได้ค่ะยายอีกแล้ว ใช่ค่ะไม่ต้องห่วงจือหลุนจะดูแลหนูอย่างดีค่ะนี่ใช่ไหมคะจือหลุนเขาบอกว่าใช่ค่ะไม่ต้องห่วงค่ะโอเคนี่มีไม้แขวนเสื้ออีกไหมฉันยังมีเสื้อที่ไม่ได้แขวนโอ้โหคุณบอกมานอนไม่กี่วันเอาเสื้อมาเยอะขนาดนี้ทำไมวางใจเถอะนะฉันไม่ทำบ้านคุณเละหรอกเดี๋ยวฉันช่วยเก็บบ้านให้ก็ได้นี่อย่าทำเด็ดขาดห้ามยุ่งกับของผมกรุณาเคารพความเป็นส่วนตัวด้วยรู้แล้วนะมีอะไรที่ฉันยังไม่เคยเห็นบ้างนี่คุณไม่นอนกับฉันเหรอไม่ต้องกลัวหรอกฉันไม่เตะคุณลงจากเตียงแน่ครั้งก่อนที่คุณยายมาเราก็เคยลองแล้วนี่คราวก่อนเราแสดงให้คุณยายดูครั้งนี้ไม่มีอะไรทั้งนั้นทำตัวสนิทสนมกันทำไมผู้ชายอย่างผมรักงวนสงวนตัวนะมันไส้การซ่อมแซมบำรุงตัวถังรถยนต์นี่หยุดนะโอ้ยนี่จะเพิ่มด่วนให้2 เส้นมาให้ฉันวาดสักทีดีนี่เอามาเอาหน้ามานี่เดี๋ยวลูกพ่อแม่บุกรุกบ้านของเราอีกแล้วจะปกป้องเสรีภาพยังไงไล่ปีศาจนี่ออกไปนี่คืออาหารเช้าสไตล์อังกฤษโบราณก่อนหน้านี้ไม่มีโอกาสกินกับคุณที่อังกฤษผมขอชดเชยให้คุณแค่นี้ก็ถือว่าไปอังกฤษเหรอไม่ใช่อยู่แล้วผมจะไปฮันนีมูนกับคุณที่ยุโรปบอร์ดิ้งพาสของเราคุณแกล้งฉันเหรอคุณจะไปฮันนีมูนก็ต้องตอบตกลงแต่งงานกับผมก่อนผมจำได้คุณบอกว่าถ้าผู้ชายจะขอผู้หญิงคนหนึ่งแต่งงานจะต้องมีแหวนเพชรให้วงหนึ่งแต่ว่าผมไม่มีแหวนเพชรเพราะผมไม่มีเงินซื้อแต่ว่าผมพับให้คุณวงหนึ่งผมรู้ว่านี่ไม่ใช่แหวนเพชรแต่มันคือหัวใจของผมรู้ว่าผู้หญิงชอบแหวนเพชรแต่ว่าผมรักคุณจูลี่แต่งงานกันนะงั้นเราจะไปฮันนีมูนที่ยุโรปกันไหมไปสิ
คุณเตรียมจะลุยไปกับผมหรือยัง ผมเตรียมกีตาร์ไว้แล้ว Ladies and gentlemen เพลงที่เมียผมชอบฟังที่สุด และเป็นเพลงแรกที่ผมร้องให้เธอฟัง Somewhere over the rainbow, way up high, there's a land where I heard of longing a lullaby. พ่อกับแม่พูดจริงเหรอคะ แม่รับแหวนเพชร10 กะรัตไว้แล้ว คนหนึ่งนอร์เวย์ คนหนึ่งอินเดีย แม่ของลูกอยู่ฮ่องกง เรา3 คนยังมาเจอกันได้ พระเจ้าได้ชี้ทางสว่างให้กับเรา ก็คือให้เราดูแลกันให้ดี ลูกทำหน้าแบบนี้ทำไม รู้สึกแปลกใจเหรอ ถ้าลูกไม่ชอบแม่ไปแต่งกับเขาก็ได้นะ โอ้ ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ ก็ถูกแล้วนี่ ถ้าให้เลือกคุณกับลูกสาวฉันต้องเลือกลูกก่อนอยู่แล้ว ไม่ใช่ค่ะ หนูดีใจมากแค่คิดไม่ถึงเอง ตอนนั้นที่หนูกลับฮ่องกงแค่อยากรู้ว่าพ่อกับแม่หน้าตายังไง ตอนนี้ไม่ใช่แค่รู้จักพ่อกับแม่ หนูยังมีครอบครัวเพิ่มด้วย คุณพ่อ เย้ ยินดี ด้วย นี่พ่อมีแผนหนึ่งมาดูกันเถอะเร็วเข้าเร็ว อะไรคะ พ่อกับแม่ของลูกจะไปแต่งงานกันที่อังกฤษ ว้าว นี่เป็นคำสัญญาที่พ่อเคยให้ไว้กับแม่ พ่อจะไปลุยกับแม่ที่ยุโรปแล้วก็ฮันนีมูน เราพ่อแม่ลูกจะไปด้วยกัน แม่อยากเห็นคนที่เลี้ยงลูกมา ขอบคุณที่พวกเขาช่วยแม่เลี้ยง ลูกสาวที่ทั้งฉลาดและน่ารัก แล้วก็แม่จะถ่ายพรีเวดดิ้งจะเลือกชุดแต่งงานเอง แล้วก็อยากถ่ายรูปครอบครัวสวยๆด้ว โอ้ ย ถ้าอย่างนั้นแล้วก็พ่อจะนัดสตูหาผู้ช่วย รูปเซตนี้พ่อจะกำกับดูแลเองเลย เย้ เย้ เฮ้ยตื่นทำงานได้แล้วไม่สิวันนี้วันหยุดฉันนี่หว่าโถ่เอ้ยที่แท้ก็คุณอะไรแต่เช้าเนี่ยโอ้ย 11 โมงไม่เช้าแล้ว ฉันทำทั้งอาหารเช้ากับเที่ยงให้คุณแล้วรีบตื่นเถอะล้างหน้าแปรงฟันแล้วรีบมากิน เฮ้ย ตื่น ทำอะไร สิ ของคุณเนี่ยผมจะ ตื่นสิเร็ น ว อน เข้า ผมง่วง เร็ว โถ่ เข้า ทำหน้าทำไมไม่กินอ่ะผักมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะ หวานกรอบมากด้วย มีแต่ผักกับหญ้าไม่มีรสชาติสักนิด เพิ่มไส้กรอกหรือเบคอนหน่อยก็ยังดี เพื่อสุขภาพที่ดี คุณต้องเริ่มเลิกกินอาหารขยะพวกนั้นได้แล้ว โซเดียมกับไขมันสูงมากเลยนะ บวกกับปกติคุณดื่มเหล้าบ่อย ถ้ามี3 โรคนั่นจะทำไง โอเคจะว่าไป วันนี้ผมหยุด คุณไม่ทำงานเหรอ ตอนนี้ดีฟิตเนสเข้าที่เข้าทางแล้ว ฉันอยากมีเวลาให้ครอบครัวบ้างนะ ครอบครัวเหรอ คุณคงไม่รู้อะไรสินะ ช่วงนี้ฉันสมัครเรียนทำอาหาร อาจารย์ที่สอนระดับมิชลินทั้งนั้น จากนี้ไปคุณคงได้กินบ่อย นี่ตันความจริง คืนวันนั้นได้รับข้อความของผมไหม ๆ ไม่ได้นี่ ข้อความอะไร ไม่มีทางอ่ะ คือในไงที่คุณบอกว่ารถผมถูกคนเฉียวอ่ะ ขอโทษนะ ผมไม่อยากกลับไปเป็นเหมือนเดิม ผมแค่อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ หวังว่าคุณจะก้าวไปข้างหน้า ตามหาความสุขตัวเองถ้าคุณไม่ชอบอาหารพวกนี้เดี๋ยวฉันทำให้ใหม่ก็ได้ แล้วก็เรา2 คนหยุดพร้อมกันไปซูเปอร์มาร์เก็ตกันไหม เราไปซื้อผักด้วยกัน แล้วคืนนี้มาทำอาหารด้วยกัน คุณก็ไปเองสิ please ฉันไม่ได้พกบัตรสะสมแต้ม ใช้บัตรของคุณจะประหยัดหน่อย ตันคุณอย่าท นี่อย่านะ ำผมยังไม่ทันพูดเลย อย่าอะไรนะ ถ้าคุณจะพูดสิ่งที่ฉันไม่อยากฟังแล้วก็ฉันไม่ฟังทั้งนั้นแหละ ฉันไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้น คุณรีบไปเปลี่ยนชุดเถอะนะ เราไปซูเปอร์มาร์เก็ตกัน นี่คุณอยากกินปลาเอย่าหรือรีซอตโต้คะ ฮัลโหลเสือซื้อมีอะไร ที่เล่นขับรถกับผมเหรอ
เอ๊ะวันนี้ผมหยุดมีเวลา ไม่ใช่ ตอนเช้าฉันไปส่งลูกที่โรงเรียน เหมือนล้อรถจะมีปัญหาอีกแล้ว ฉันอยากหาอู่ตรวจสภาพหน่อย คุณเอาเบอร์ที่อยู่ให้ฉันก็พอแล้ว อ๋อได้สิ อลันกูอยากกินกุ้งหรือปูคะเสียงเหมือนตันๆจังเลยถ้าอยู่กับคุณเหรอ คุณไม่ต้องสนเธอหรอกบอกผมมาตอนนี้คุณอยู่ไหน ฉันอยู่บ้าน ถ้าคุณยุ่งฉันไม่รบกวนคุณแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันแล้วกัน นี่รอผมนะ10 นาทีถึงโอเค หอ นี่ตันเดี๋ยวคุณจ่ายเงิน คุณบัตรนี้ให้เขาก็ลดราคาได้แล้วโอเค ผมมีธุระไปก่อนนะ เสี่ยวซือโทรกริ้งเดียวคุณก็จะไป ตอนนี้พวกคุณเป็นเพื่อนกันเหรอ ก็เป็นตลอดนะ ผมไปละ ฉันซื้อผักกลับบ้านอย่าลืมมากินที่บ้านด้วยนะ กินก่อนเลยไม่ต้องรอ ฉันทำสเต็กเนื้อที่คุณชอบด้วย ไม่เลวสมกับเป็นสิทธิ์ผมจริง ๆ โอเคผ่าน ต้องยกความดีให้คุณรบกวนแล้วขอบคุณนะ จากนี้คงไม่ต้องพึ่งคุณแล้ว ผมไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อย จากนี้ถ้ามีอะไรโทรหาผมได้เลย ไม่ได้ ฉันต้องเรียนรู้ที่จะพึ่งตัวเอง แบบนี้ถึงจะดูแลทั้งครอบครัวได้ คุณคิดแบบนี้ได้ เห็นทีไม่ชมไม่ได้ วันนี้วันหยุดคุณรบกวนคุณแล้วเดี๋ยวฉันไปส่ง นี่รอก่อนทำไมคิดจะลืมอาจารย์ที่สอนความรู้ให้เหรอจะทิ้งผมเหรอ งั้นคุณอยากไปไหนล่ะ วันนี้อากาศออกจะดีสู้เรา อืม Oh, yeah. Morning, what a weekend. Now I'm thinking about the things you said last night. Contradictions all around me. Body language that you say. Don't you know I can see right through you. ว้าว ดีจัง เย้ วันนี้สนุกจังเลยนะ คุณจัง เฮ้ย โอ้คุณทั้งคู่ นี่พ่อครับ พ่ออยากเที่ยวอยากเล่นอะไรก็ช่างเถอะทำไมต้องลากคุณแม่มาด้วย รู้ไหมคะว่าขี่มอเตอร์ไซค์ออกมามันอันตราย โถเอ้ย ไม่เกี่ยวกับพ่อเธอ ฉันให้เขาขับพาออกมา ได้ไหมล่ะ แม่คะ โถแค่มอเตอร์ไซค์เองทำไมต้องทำเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตฮะคนเราไม่ว่าวัยไหน ต่างก็ชอบการขับขี่กับความเร็วกันทั้งนั้น ถูกต้องนะครับ แน่นอนอยู่แล้ว จะทานหรือดื่มอะไรไหมครับ เดี๋ยวผมไปซื้อ อันนี้ดีฉันขอน้ำแข็งใสคุณบอกว่าน้ำแข็งใสที่นี่อร่อยไม่ใช่เหรอ ได้เบอร์เกอร์หมูเพิ่มอีกชิ้นจะแจ๋วไปเลย เบอร์เกอร์หมูพ่อชอบกินเบอร์เกอร์หมูที่สุดเลย ถ้าไม่ได้กินเบอร์เกอร์หมูพ่อจะอาละวาด ตลกจัง นี่ต้องจัดเบอร์เกอร์หมูหน่อยคุณเอาชิ้นหนึ่งไหม อะไรก็ได้ ครับ นะ เดี๋ยวฉันไปกับเธอ นี่คนที่ทำให้ลูกชายฉันถึงตอนนั้น ก็คือเขาหรอกเหรอ คุณแม่อย่าเข้าใจผิดนะคะ เราไม่ได้เป็นอะไรกัน เขาแค่หวังดีสอนฉันขับรถเท่านั้น โอ้อย่าตกใจแบบนี้สิ ฉันเชื่อใจเธอ ยิ่งกว่านั้น ถึงเธอจะ ไม่มีทางค่ะ ไม่มีทางค่ะคุณแม่ เอ๊ะได้ยินว่าเธอเป็นเพื่อนเสี่ยวซื้อสมัยเรียนเหรอ ความจริงผมเรียนอยู่โรงเรียนตรงข้ามนะครับ คงรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กละสิ ใช่ครับ อ่ะไม่เลวไม่เลวดีกับลูกสาวฉันหน่อยนะ เมื่อก่อนจะทำอะไร ก็ต้องตรงเป๊ะทุกระเบียดนิ้ว เอ๊ะฉันเพิ่งรู้ตอนนี้เองว่า อะไรคือการเล่นสนุกให้สุดฮะก็เหมือนกับพ่อของเธอ สนุกสนาน กินดื่มเที่ยวแบบนี้ทั้งวัน คนเราต้องการอะไร สุดท้ายแล้ว ก็ไม่เหลืออะไร เธอน่ะยังสาวอยู่ อนาคตยังอีกไกล นอกจากฉันกับหวงเหอ เธอก็ต้องคิดถึงตัวเองให้มากๆนะหืม ที่จริงฉันไม่ได้เป็นคนอยู่ด้วยยากใช่ไหมล่ะ ที่นี่บรรยากาศไม่เลว ร้านนี้อาหารไม่เลวเลยนะ คนที่เคยมาต่างชมว่าสเต็กเนื้อที่นี่แจ่มมาก ผมมาคนเดียวออกจะแปลกหน่อย วันนี้ค่อยยังชั่วมีคุณมาด้วย โห แพงจัง
สั่งไวน์สักขวด คุณดื่มเถอะ ฉันต้องขับรถ ดื่มคนเดียวดูเหมือนจะกร่อยๆแต่ถ้ากินสเต็กไม่ดื่มไวน์มันก็จะเหมือนฮันนี่ไกด์กับมนุษย์ถูกปลูกฝังให้มีความสัมพันธ์ที่ไม่เหมือนใคร ฮันนี่ไกด์พบรังผึ้งรังหนึ่ง พวกมันใช้เสียงเรียกร้องความสนใจเหาะเหินบินว่อนกลางอากาศท่ามกลางแมกไม้ คนเก็บน้ำผึ้งได้เรียนรู้วิธีการตีความการกระทำของผึ้งจนพวกเขาได้น้ำผึ้งมา คุณรู้ไหมว่าแมวเหมียวเหมียวตรงแก้มเนี่ยมีหนวดกี่เส้น แมวก็เหมือนกันนี่ แน่นอนมี12 เส้น อ๋อ มีอีกนะ ถึงสายตาของแมวจะดีกว่าคนมาก แต่ว่านะความสามารถในการแยกสีแย่มาก ตัวอย่างเช่น สีของหญ้าที่มันเห็นคือสีแดง จริงเหรอ จริงสิ นี่พอแล้ว คุณดื่มเยอะไปแล้วนะ ไวน์ขวดนี้แพงนะ ไม่ดื่มเสียดายออก จริงด้วยฮะ น่าเสียดาย เพราะงานแม่บ้านอย่างพวกคุณเนี่ยหลอกง่ายจริง ๆ อีกอย่างพูดอะไรก็เชื่อ เรื่องพวกนั้นที่คุณพูดไม่จริงเหรอ คุณยังจำเป็นใช่ไหมคุณเคยทำแซนด์วิชให้ผมกิน ฉันยังจำได้ว่าคุณไม่กิน ทำฉันหน้าแตกต่อหน้าคนอื่นด้วย พอย้อนนึกดูแล้ว ตอนนั้นผมโง่มาก ทั้งที่อยากจับมือคุณแล้วกินแซนด์วิชที่คุณทำแต่กลัวเสียหน้าทำเป็นเท่ต่อหน้าเพื่อน คิดแล้วอายจริงๆ ไม่ยอมรับคุณ คิดไม่ถึงว่าคุณยังจำได้ จำได้อยู่แล้ว ผมยังจำได้เยอะเลย คุณจำได้ไหมหลังจากตั้งแคมป์ครั้งนั้น ผมนัดคุณดูหนัง แต่สุดท้ายคุณไม่มาเราก็เลยแยกย้ายกัน ที่จริงจนถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจตกลงตอนนั้นผมทำอะไรผิดเหรอ ที่จริงน่ะฉันไปแล้ว คุณมาตอนไหน ผมรอจนหนังจบแล้ว ไปสิ แต่สุดท้ายฉันไม่กล้าไปเจอคุณ เพราะอะไร เพราะตอนนั้นน่ะจูลี่แอบชอบคุณ ฉันเป็นเพื่อนกับเธอ จะแย่งผู้ชายกับเธอได้ยังไงกัน ผมไม่ได้คิดอะไรกับจูลี่ ฉันรู้ค่ะ เพราะเหตุผลเนี่ยคุณเลยทิ้งผมเหรอ ทิ้งแบบเจ็บๆด้วย ทำไมทำแบบนี้ ฉันต้องทำได้อยู่แล้ว คราวหน้าห้ามทำอีกนะ ฉันจะมีคราวหน้าได้ยังไง ไม่มีได้ไง มีสิ คุณต้องมีอีกแน่ ไม่แน่ว่าผม อลัน เมอร์รี่คริสต์มาส อีก2 วันจะถึงคริสต์มาสอีฟแล้ว เราไปนับถอยหลังที่ไทม์สแควร์กันไหม สวัสดีตันในที่สุดเราก็เรียนจบ คุณจะกลับฮ่องกงใช่ไหม ผมอยากไปเที่ยวแกรนด์แคนยอน ไม่รู้ว่าคุณสนใจไหม คืนนี้ดูเหมือนผมจะเมาแล้วล่ะ แต่ผมรู้ว่าตัวเองกำลังพูดอะไร พอถึงวัยอย่างเรา ถ้าเกิดเรา2 คนจะคบกันอาจไม่ยาก แต่จะให้เหมือนเราในตอนนี้ที่คุยกันแบบนี้ไปเรื่อยๆ มันไม่ง่ายเลย ผมรู้แค่ว่า ผมชอบเวลาที่ได้คุยกับคุณ ผมรู้สึกสบายใจตอนที่อยู่กับคุณ
ต่อหน้าคุณผมเป็นตัวของตัวเอง ผมรู้สึกเราสองคนคุยกันต่อไปเรื่อยๆกระทั่งเราสามารถค่อยๆขยับ หัวเราะอะไรอะผมพูดอย่างจริงจังนะผมรู้สึก คุณก็รู้ รู้สิ ดังนั้นฉันก็เลยดีใจไง ในที่สุดเจ้าชายขี่ม้าขาวในตำนานก็มาสารภาพรักกับฉัน ตอนนี้ฉันภูมิใจมากเลย แต่แค่ว่ามาสายไปหลาย10 ปี มาสายดีกว่าไม่มานะ ดี ดี นี่ผมทำให้คุณมีความสุข คืนนี้คุณเลี้ยงนะ ไม่ได้ แพงจะตาย เลี้ยงไวน์ก็ยังดี แพงสุดก็คือไวน์ขวดนี้ ฉันไม่ได้ดื่มสักนิด เลี้ยงสเต็กสิ ก็ยังแพงอยู่ดีแหละ งั้นอเมริกันแชร์ ไม่ได้ คุณเลี้ยง ลูกแม่ ดูสิเมื่อก่อนพ่อหนูรักหมามีแค่ไหน ดูสิ ถ้าหนูพูดได้ก็คงดี บอกความในใจแทนแม่ ฉันว่าฉันบ้าไปแล้วทำไมถึงรักเขามากกว่าเมื่อก่อนนะ ไม่ไปกินของหวานกันหน่อยเหรอ ข้างหน้ามีร้านของหวานบัวลอยงาดำอร่อยมากเลยนะ คุณยังกินไหวเหรอเนี่ย น้ำชายามบ่ายกับข้าวเย็นยังมีอาหารค่ำอีก กระเพาะฉันไม่แข็งแรงพอ ให้ฉันพักหน่อยเถอะ เอาแบบนี้ เราลงจากรถเดินเล่นกันหน่อยไหมช่วยย่อยได้นะ เอ้ย คุณเมาแบบนี้ถ้าโดนลมไม่สบายจะทำยังไง งั้น คุณน่ะ พรุ่งนี้ต้องทำงานแต่เช้าไปพักผ่อนเถอะลงไป ห้ามงอแง จะกลับจริงเหรอ พรุ่งนี้เช้าฉันรับปากจะทำอาหารเช้าให้หุงเหอ ฉันต้องตื่นแต่เช้า ก็ได้ ขับดีๆล่ะ ฝันดี ฝันดี 哀心也有苦惱，問他可知道？看看我的心，似是醉了櫻桃，人如熟了櫻桃，愛情常向窗邊低訴。恨他不知道，但願今夕在情人夢裏寫下痴心記號。窗外天空每朵白雲，滿寫醉人曲譜。夜空星星向月兒說，甜蜜是這戀愛預告。พวกเราย้ายไป ตรงนั้น 愛情常向窗邊低訴，恨他不知道，但願今夕在情人夢裏寫下痴心記號。窗外天空每朵白雲，滿寫醉人曲譜。
夜空星星向雨兒說，甜蜜是這戀愛預告。窗外天空每朵白雲，滿寫醉人曲譜。夜空星星向雨兒說。มานี่ เดี๋ยวก็ไปนะปูยังไม่แห้งเลย เพราะไม่แห้งเนี่ยแหละมา นี่จะทำอะไรเนี่ย ระวังมาใช่แล้วมานี่ตรงนี้อี เป็นไงสนุกจังเลยกัวเหลียงรักเสี่ยวซือนี่คือสัญญาคุณนี่เลี่ยนจริงๆเลยตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกเลี่ยนรอผ่านไป10 ปีเราค่อยกลับมาสถานที่นี้อีกครั้งถ้าหาเจอก็คือสมบัติคุณไม่ต้องเป็นห่วงเราอีกต่อไปแล้วผู้หญิงของคุณทั้ง3 คนมีความสุขกันดีจากนี้เราจะเดินตามเส้นทางตัวเองเราจะเข้มแข็งเราจะมีชีวิตใหม่ที่รัก曾經說出今生不愛你，我共你是但有份沒有緣，情切是你痴痴相戀，將心中愛念為我捐，如今我竟將心意轉。那份愛念沒有盡，沒有完，輪到你不瞅不睬，心中的愛念盡化煙。ผมกลับมาแล้ว還想再等，沒法釋愛念。ยายจิ๊บทำไมไม่เต้นกับเราต่อล่ะโทษทีนะวันนี้ฉันเหนื่อยจริงๆเป็นไรไปช่วงนี้เธอดูเหนื่อยงานหนักมากเลยเหรอคนเขาจ้างเธอแพงต้องใช้งานเธอหนักอยู่แล้วนั่นไงอย่าคิดใช้โอกาสแบบนี้ถอนตัวนะตอนนี้เราเดิมพันเบอร์เกอร์30 ชิ้นกับตันยังไงเราก็ห้ามแพ้ฉันไม่ได้คิดแบบนี้ฉันกลัวตัวเองจะตายก่อนนะสิเฮ้ยนี่อย่าพูดมั่วๆสินี่ดื่มไวน์ทำไมเนี่ยเธอเลิกแล้วไม่ใช่เหรอไม่สบายใจอะไรฉันเปล่าฉันหิวน้ำดื่มจิบหนึ่งก่อนเต้นก็หายแล้วดื่มเสร็จค่อยเต้นนี่ยังเช้าอยู่เลยเราไปซื้อของขวัญฉลองงานแต่งของจูลี่กับโรเบิร์ตดีไหมนี่แครี่แค่พูดปากเปล่าเราต้องไปจริงเหรอจริงสิเราต้องไปเธอมีวันนี้ได้เราต้องดีใจกับเธองั้นพูดอย่างยุติธรรมไม่ว่าเธอจะเลวหรือเห็นแก่ตัวแค่ไหน
ถ้าตอนนั้นเรามีส่วนทำให้ลูกสาวของเธอหาย หลาย10 ปีนี้ เธอคงไม่ต้องลำบากแบบนี้ จริงด้วยเราติดหนี้เธอถึงจะถูก เวรกรรมตกอยู่ที่เราต้องรับผิดชอบเองใช่ไหม เอ๊ะ เป็นไรของเขา ไม่รู้ ว้าวสวยสวยมาก Like a snowman, nice and captured in a คลึกคลื้นดีแฮะ คิดไปถึงว่าคุณจะโชคดีแบบนี้ like an island in the stream. And this rain there's no one there. จ้าเคยจ้าอยู่นะคะเราอยู่ So wild, my heart. ดูตอนนี้สิ ดังเป็นพลุแตกค่าตัวตั้งเยอะ หนูว่าป้าคงไม่ได้มาเชียร์หนูหรอก ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ เสียดายตอนนั้นจะใช้เงินเลี้ยงแกตั้งเยอะตั้งแยะ ส่งเสียให้เรียน ถ้าประเด็นเธอ น้องชายแกเล่นหุ้นขาดทุน ฉันไม่มีเงินใช้หนี้ให้เขา ตอนนี้ฉันแก่แล้ว ร้านหนังสือพิมพ์ก็ขายไม่ค่อยดี ที่มาหาหนูว่าแล้วต้องไม่ใช่เรื่องอื่น นอกจากเงิน อย่าเห็นว่าหนูสุขสบาย หนูไม่ได้มีเงินเยอะหรอกว่ามาเถอะเอาเท่าไหร่ 100,000 มากกว่านี้หนูให้ไม่ได้ หวังว่าจะช่วยน้องได้ ได้เร็วทันใจ อย่าหวังว่าจะมีครั้งหน้า ใช่เมื่อก่อนหนูกินและอยู่กับป้า แต่จากนั้นไม่นาน หนูคืนป้าไปหมดแล้ว หนูไม่ติดหนี้ป้า โถเอ้ย ถึงยังไงก็เป็นญาติกัน อย่าพูดแค่เรื่องเงินกันเลยนะ แกดวงดีได้เจอลูกสาว จะให้ลูกสาวแกมาเจอยายอย่างฉันเมื่อไหร่ฉันว่าแกน่ะพอดวงดีอะไรๆก็ราบรื่น ของที่ทิ้งไปอย่าเอาคืนมาได้ หนูขอเตือนนะ อย่าพูดจาซีซัวไม่งั้นหนูไม่ปล่อยป้าไว้แน่ คุณต้องถ่ายรอยยิ้มของเธอให้เหมือนโมนาลิซา เอาได้ นะ โอเค โอเค รบกวนหน่อยนะ โอเคเตรียมตัวเรียบร้อย 1 2 3 ยิ้มครับ น่ารักอ๋อผมด้วยเหรอ ผมเหรออ๋อ พวกเธอเร็วๆหน่อยสิฉันอยากเห็นจูลี่ใส่ชุดเจ้าสาวเร็วๆ โอเค อยู่รุ่นวายได้แล้ว ดีดเร็ว อ้าว ป้า ป้า จู จู ป้าจูคะ เห็นพวกเธอก็รู้แล้วว่าฉันมาถูกที่มาไม่ผิดที่ป้าจูไม่เจอกันนานเลยนะ ใช่แล้วแหม20 กว่าปีแล้ว แต่ละคนเปลี่ยนไปหมดเลย เกือบจำไม่ได้แน่ อ้าวป้าจูก็มาดูจูลี่เหมือนกันเหรอคะ ไม่ใช่ วันนี้จะไปหามันที่ดีฟิตเนส แต่ไม่เจอ ได้ยินคนอื่นบอกว่ามันอยู่ที่นี่ มีเรื่องอะไรเหรอคะ จูลี่ว้าวจุ๊บหน่อยว้าววันนี้เธอสวยจังเลย ในที่สุดเธอก็มีความสุข ขอบใจนะซินดี้ จูลี่วันนี้เธอสวยจังเลย ขอบใจเรามายินดีจากใจ ขอบคุณ นี่อย่ามาพูดพล่ำเลย มาชนแก้วฉลองกันหน่อย เธอดูสิมาให้ฉันมากับมือ ให้100,000เลยเหรอคะ 100,000เนี่ยนะ ฉันแค่ขอเงินมันมาใช้ฉุกเฉิน แต่มันแผนสูงดันเขียนวันที่ผิดทำให้ฉันถอนเงินไม่ได้ จริงด้วย เขียนเป็น 2012 ฮะฉันไม่ยอมแน่ๆที่มาวันนี้ก็เพื่อคิดบัญชีกับมัน ถ้ามันไม่ยอมรับฉันจะเอาเรื่องราวทุกอย่างออกมาแฉฉันจะเรียกนักข่าวมาด้วย ดูสิใครจะเสียหายกว่า ไอ้ กัน นี่ป้าจูคะรอเดี๋ยวค่ะ หนูว่าจูลี่ไม่ได้ตั้งใจหรอก เอาแบบนี้ไหมป้าอย่าใส่ใจ เดี๋ยวฉันออกให้ก่อนนะคะ หืม นะ
ชน นี่ถ่ายรูปหมู่กับเอ็มคลับดีไหม ดีเอ๊ะเดี๋ยวก่อนคุณอูล่ะเธอมากับพวกคุณไม่ใช่เหรอใช่แต่เราเข้ามากันก่อนนี่ป้าจูก็มาด้วยนะ ป้าฉันเหรอ ใช่แล้ว ตอนเข้ามาเมื่อกี้เสี่ยวซือพาป้าไปเข้าห้องน้ำน่ะ นี่เรามาถ่ายกันก่อนดีไหม โอเค นี่ขนตาปลอมฉันหลุดหรือเปล่า ไม่นี่ฉันไปเติมหน้าก่อนเท่าทีนะ อ้าวหมดแก้วแล้วค่อยชนนะ เอามา ชน ธนาคาร สบายใจได้ค่ะป้า เดี๋ยวฉันโอนให้นะคะ เธอจิ้มไปจิ้มมาไม่กี่ทีก็ได้แล้วเหรอ เธอโอนจริงหรือเปล่า จริงสิคะ บัญชีออนไลน์ฉันเพิ่งหัดทำค่ะ เสี่ยวซือเธอดีจนไร้ที่ติจริงๆยายเด็กบ้านั่นน่ะมันเลวมากเลย แต่เธอยังเอาแต่ปกป้องมัน ป้าหยุดพูดได้แล้วเอาเลขบัญชีมา อืม พวกเธอ2 คนทำอะไรลับๆล่อ เปล่านี่จูลี่เธอใส่ชุดเจ้าสาวสวยจัง ๆฉันถามว่าทำอะไร ฉันมีลางสังหรณ์เจอเธอทีไรต้องมีเรื่องไม่ดี เธออย่าคิดมากเลยไม่มีอะไร กลัวหรือไง คนที่ทำเรื่องชั่วๆมักคิดมากแบบนี้แหละ ถ้าลางสังหรณ์ฉันดีอะไรก็ดี รีบไปเลยนะ จูลี่ ฉันดูออกว่าตอนนี้แกรู้สึกตื่นเต้นขนาดไหน คิดจะปิดปากฉันไม่ให้พูดอะไร ก็จ่ายเงินเดือนไม่ให้ฉันสิ ฉันก็คิดว่าเธอหวังดีอยากให้ลูกสาวกลับมาให้ฉัน ที่แท้อยากทำร้ายฉันอีกครั้ง นางเด็กบ้าใส่ร้ายคนอื่นอีกแล้ว ป้าจูคะอย่าทำแบบนี้เลย เราไปกันเถอะค่ะ ฉันไม่ไปนางเนรคุณทำคุณบูชาทอดแท้ๆฉันจะเรียกนักข่าวมาประกาศให้รู้กันทั่วฮ่องกงว่าเพื่อนคนไหนกันแน่ทำให้ลูกสาวแกหายไป แกเป็นคนทิ้งลูกสาวไว้หน้าสถานสงเคราะห์เอง ร้องห่มร้องไห้ ว่ามีโจรแกเองนั่นแหละนางแม่ใจยักษ์ หยุดพูดเดี๋ยวนี้ จะทำไมนึกว่าแกเป็นคนทำเองก็ต้องรู้ว่าสักวันจะต้องมีคนรู้ หุบปาก เรื่องจริงเหรอคะแม่เป็นคนทิ้งหนูไว้หน้าสถานสงเคราะห์เหรอ คุณทำอะไรลงไป ลูกแม่ ที่แท้ก็ไม่เกี่ยวกับคนอื่น แม่นี่เอง ที่ทิ้งหนูไว้ที่สถานสงเคราะห์เธอเหรอ เข้าใจผิดหรือเปล่า เธอโกหกเรามาตั้งหลายปี ขอโทษนะคะ หนูขอตัวก่อน ไม่น่าเลย อ้าวเอลี่ ลูกแม่ ลูกแม่ ฟังแม่ก่อนนะ หนูไม่อยากเจอหน้าคุณอีกต่อไป ไม่ใช่แบบนี้นะ ตอนนั้นคุณป้าไม่ให้แม่เอาลูกกลับบ้านด้วยป้าบังคับแม่ เชื่อแม่เถอะนะโรเบิร์ตเชื่อฉันเถอะนะคะ วันนี้อ้างป้าพรุ่งนี้อ้างใคร เชื่อฉันเถอะฉันสาบาน พอแล้ว ผมไม่อยากฟังคำโกหกของคุณ นี่ มาพูดกันให้รู้เรื่อง ฉันขอตามลูกกลับมาก่อน ไม่ต้องตามแล้วขึ้นแท็กซี่ไปนู่นแล้ว ยังเป็นคนอยู่หรือเปล่า หลอกเรามาตั้งหลายปีทำให้เราคิดว่าติดหนี้เธอทั้งชีวิต เธอยังมีหน้าพูดกับคนอื่น ว่าเพื่อนของเธอเป็นคนทำลูกสาวเธอหาย เธอนี่มันน่ากลัวจริง จูลี่เธอไม่ควรทำกับเพื่อนๆแบบนี้นะ ๆ เนอะ อุซือทำไมต้องพาป้าฉันเข้ามา ชาติที่แล้วฉันทำอะไรให้เธอ ไม่เกี่ยวกับฉันนะฟังฉันอธิบายก่อน ทำผิดแล้วยังโทษคนอื่นอีก หลายปีมานี้ฉันคิดว่าฉันทำลูกสาวเธอหาย ฉันเก็บไว้ในใจตลอด เธอรู้ไหมว่าเพราะเรื่องนี้ ฉันรู้สึกผิด ใหญ่จิบจิบกลายเป็นนกกระทา มีเรื่องอะไรฉันก็ไม่กล้าพูดออกมา เก็บไว้ในใจคนเดียว ตอนนี้ฉันเป็นมะเร็ง พอใจได้ยัง มะเร็งเหรอ ตอนนี้ฉันกินขนมปังได้แค่1 คำ กินมากกว่านี้ก็จะอ้วก ถ้าไม่ปวดท้องก็ปวดเอว ไม่เคยนอนหลับสักคืน เดือนนี้น้ำหนักลดไปตั้ง10 ปอนด์ ตอนนี้การแพทย์ล้ำหน้าแล้ว รักษามะเร็งได้ทุกชนิด ตอนนี้หน้าตาเธอก็ดูผ่องใสนี่ ไม่เหมือนคนใกล้ตายเลยสักนิดเดียว นี่ไม่เป็นไร เปิดใจกว้างๆ มีโรคก็รักษานะยายจิ๊บจิ๊บเธอไม่มีทางตายหรอก ฉันไม่ได้กลัวตาย ฉันไม่อยากตายเร็วแบบนี้หรอกนะ ฉันยังไม่เห็นลูกชายฉัน2 คนแต่งงาน อย่าคิดในแง่ลบสิหมอว่าไงบ้าง ใช่แล้ว เธอคิดจะทำการรักษาให้คีโมเมื่อไหร่ล่ะ จริงด้วย เราไปหาหมอเป็นเพื่อนเธอนะ ตรวจใหม่อีกครั้งเมื่อไหร่ ฉันไปด้วย ที่จริงฉันไม่ได้หาหมอ หา แต่ว่านะ
ฉันค้นหาในเน็ตแล้ว อาการของมะเร็งกระเพาะเหมือนของฉันเปียบเลย ฉันดูอาการทุกอย่างผ่านในเน็ตน่ะ เหมือนมากเลยนะ โซดีนิด อุตส่าห์ร้องไห้ ควรตรวจร่างกายประจำปีซะจะได้สบายใจ ใช่แล้วเป็นเหมือนดวงเป๊ะเลย5 คนไปต่อ1 คนต้องออก ถ้าเกิดตรวจออกมาเป็นมะเร็งจะทำยังไง เงียบ ไม่หรอกนะนี่คิดดูนะ เธอทิ้งไอ้สารเลวหลังอิง ความจริงชีวิตใหม่ของเธอเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเอง ใช่ คิดดูสิยังมีอีกหลายเรื่องให้ต้องท ตัวอย่างเช่น ฉันยังไม่แต่งงาน ฉันไม่มีลูก เรายังไม่เคยแข่งเต้นด้วยกันเลยอีกอย่างนะ ฉันยังไม่ได้รางวัลเลยนะ แต่เรื่องที่พูดมาทั้งหมด ฉันเคยทำมาหมดแล้ว ก็คือเกมโอเวอร์ฉันตายก่อน ำไม่ เธอยังไม่ได้แต่งงานรอบ2 เธอยังไม่ได้คลอดลูกคนที่3 ที่จริงฉันไม่สนว่าจะแข่งแพ้หรือชนะ สิ่งที่สำคัญที่สุด กว่าฉันจะได้มาอยู่กับพวกเธอมันไม่ง่ายเลย พวกเธอห้ามตายเด็ดขาดนะ คุณลูกหวานชิวค่ะ ไปสิ มาแล้วค่ะ ลุ้น กลับมาแล้วเหรอ ใช่ กินข้าวกัน วันนี้ฉันเพิ่มไส้กรอกให้ทั้ง2 ชิ้น จริงด้วย ดูสิ ฉันซื้ออะไรมาให้ ฉันซื้อชุดนอนตัวใหม่มาให้คุณด้วยนะ อีกอย่าง ฉันก็มีชุดคู่เหมือนกับคุณด้วย ตันตันพรุ่งนี้ผมจะพาคุณไปโบสถ์แล้วน้ำมนต์ให้ทั่วตัวรับรองผีหลุดหายแน่คุณกลับที่ของคุณไปได้แล้ว คุณรำคาญฉันเหรอ เฮ้ยนี่คุณเราเลิกกันไปนานแล้ว ไม่ช้ากว่าใดคุณต้องย้ายกลับไปถูกไหมคุณน่าจะเข้าใจความคิดผมนะตั้งแต่วันแรกที่คุณได้รับข้อความจากผม คุณน่าจะรู้ดีอยู่แล้ว วันไหน คุณโทรหาผมย่านลานควายฟง คุณเอาแต่ทำเป็นไม่รู้ ผมไม่ดีเองละผมน่าจะพูดต่อหน้าคุณ เพราะอะไร เพราะอะไรคุณถึงไม่ให้โอกาสเรา2 คนอีกครั้ง ผมให้โอกาสทุกคนอยู่นี่ไง เพราะงั้นคุณน่าจะลืมผมไปซะก้าวไปยอมรับคนใหม่ๆดู แล้วคุณจะรู้ว่าที่แท้บนโลกใบนี้มีคนเหมาะสมยิ่งกว่าคนที่ชื่อเหยาจือหลุน Fate will lead you back to me. Don't even try to find a reason. It's written in the book of destiny. Ever since the day I saw you, all I knew in my life stopped. Suddenly I gave up everything I've got. Now we can be lovers, we can be friends.Can be anything now that I found you again. Search the world over, you're here with me. I'll hold you